คำว่าโกงหรือคอร์รัปชันคือเขาเบียดบังเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาเอาไปแต่วันนี้ทุกคนรู้ว่าโกงปัญหาเหมือนกันรู้ว่าโกงพูดเต็มหมดเลยแต่แก้ปัญหาไม่ได้บางคนเนี่ยอาจจะได้รับการบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีตั้งแต่เด็กมาแล้วก็มีซึ่งการกระทำอะไรที่ทำบ่อยๆทำจนเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นสันดานการโกงเหมือนกับออกซิเจนไปแล้วน่าจะเป็นเจ้านายเราขออะไรก็น่าจะให้เขาเพื่อเราจะได้สะดวกร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกับร่วมกันคอร์รัปชันในการที่สังคมยอมรับว่าถ้าหมู่บ้านฉันได้งบประมาณน้อยมากบางจังหวัดยังมีถนนได้หมดแต่บางจังหวัดจะไม่มีอะไรเลยซึ่งคุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องชาญฉลาดเป็นเรื่องที่โกงคนอื่นใครก็ตามที่มาเอาสมบัติของประเทศเราก็เหมือนเอาของเราไปด้วยเราจะต้องทำให้คนเราฉลาดขึ้นหน้าที่เราคือควรจะลุกขึ้นมาเหมือนกับหมาเฝ้าบ้าน